ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะคะในประเทศไทยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ประกาศเตือน 21 จังหวัดทางภาคเหนือและภาคกลางเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักนะคะขณะที่หลายจังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสานก็เกิดน้ำท่วมหนักและน้ำป่าไหลหลากจากอิทธิพลของพายุราอีค่ะสภาพน้ำตกไหลรุนแรงสีแดงขุ่นบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ทำให้อุทยานนั้นสั่งปิดน้ำตก2แห่งจากทั้งหมด7แห่งก็คือน้ำตกแม่กลางและน้ำตกแม่ยะเพื่อป้องกันอันตรายแก่นักท่องเที่ยวพร้อมจัดชุดเฝ้าระวังตลอด24ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้น้ำป่าจากลำน้ำแม่กลางดอยอินทนนท์นั้นยังล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนตำบลบ้านกลางอำเภอจอมทองจนต้องปิดถนนชั่วคราวขณะที่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็เกิดต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางบันไดทางขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันเคลื่อนย้ายและพบว่าลายพญานาคนั้นพังเสียหายด้วยค่ะส่วนที่จังหวัดลำปางตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรก็เกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้คอสะพานข้ามลำน้ำแม่ตาลซุดจนต้องปิดการใช้บริการชั่วคราวเช่นเดียวกับสะพานข้ามลำน้ำแม่ตาลบ้านปางตองนะคะคอสะพานก็ถูกกระแสน้ำนั้นพัดซุดตัวพังเสียหายเช่นเดียวกันรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้ค่ะเหนือหนักอีสานก็หนักเหมือนกันนะคะไปที่จังหวัดเลยค่ะน้ำป่าทะลักท่วมที่กองร้อยอาสาอำเภอด่านช้างที่7นะคะแล้วก็ท่วมบ้านเรือนในเขตเทศบาลด่านซ้ายตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดสั่งเฝ้าระวังตลอด24ชั่วโมงนี่น้ำแดงขุ่นเลยนะคะส่วนที่แพร่ค่ะน้ำป่าจากห้วยผาคำไหลท่วมบ้านเรือนตำบลบ้านแมทนะคะอำเภอเมืองเกือบ100หลังคาเรือนแล้วก็ยังไหลเข้าไปท่วมวัดมณีวันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เร่งระบายน้ำกันนะคะต่อที่พิจิตรค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะกำลังเร่งตัดต้นฉำฉาขนาดใหญ่ริมถนนทางหลวงหมายเลข1221คือมันหักโค่นล้มลงมานะคะจากแรงลมพายุแล้วก็ไปขวางเส้นทางการจราจรนอกจากนี้ยังมีต้นมะม่วงขนาดใหญ่ไปล้มทับบ้านเรือนของประชาชนและเสาไฟฟ้าที่ตำบลปากทางอำเภอเมืองพิจิตรก็ทำให้ไฟฟ้าดับในพื้นที่ค่ะส่วนที่กำแพงเพชรนะคะได้เกิดต้นไม้ล้มเพราะว่าพายุเช่นเดียวกันค่ะที่เราเห็นภาพอยู่นี้เจ้าของรถคันสีดำนะคะเกือบจะได้รับบาดเจ็บดูสภาพรถสิคะต้นไม้ขนาดใหญ่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรล้มทับโชคดีนะคะทับแค่กระโปรงหน้ารถเท่านั้นเจ้าของรถไม่ได้รับอันตรายไม่รู้เหมือนกันว่าห้อยพระอะไรอยู่นะจะต้องถามนิดหนึ่งนะคะใช่ค่ะจากภาคกลางนะคะก็ไปที่ภาคอีสานกันบ้างค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะหนักที่สุดเลยเจ้าหน้าที่ปภ.ต้องนำเรือท้องแบนมาอำนวยความสะดวกช่วยประชาชนในหมู่บ้านพิมานเพลสโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นที่น้ำท่วมขังสูงกว่า60เซนติเมตรตอนนี้ก็ยังคงเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังอยู่นะคะส่วนที่ชัยภูมิค่ะโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิถูกน้ำหลากเข้าไปในตัวอาคารประถมแล้วก็อาคารอนุบาลห้องเรียนถูกน้ำท่วมแบบนี้เลยนะคะอุปกรณ์การเรียนก็เสียหายไปจำนวนหนึ่งทางโรงเรียนจึงสั่งงดการเรียนการสอนชั้นอนุบาลเป็นเวลา1วันค่ะไปดูกันที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงกันบ้างนะคะที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะต่ำกว่าตลิ่งเพียง1 เมตร 90 เซนติเมตรแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นน้ำโขงยังมีคลื่นลมแรงค่ะทำให้เรือเล็กไม่กล้าออกหาปลาส่วนผู้ประกอบการแพก็ต้องผูกยึดเรือเสริมความมั่นคงเอาไว้ด้วยด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะออกประกาศฉบับที่18เรื่องพายุราอีซึ่งจะทำให้ภาคเหนือภาคกลางตอนบนมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ทางเหนือที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรตากส่วนภาคกลางนะคะที่กาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์และลพบุรีคลื่นลมบริเวณอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่19กันยายนค่ะขณะที่ซูเปอร์ไต้ฝุ่นเมอรันตีนะคะที่เมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปว่าเป็นพายุอสูรร้ายค่ะก็เคลื่อนผ่านไต้หวันแบบเฉียดฉิวในเขตปินตุงฮัวเหลียนและเกาสงก็ทำให้เกิดลมกระโชกแรงฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนกว่า 40,000 หลังคาเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค่นรถยนต์ที่จอดอยู่ก็พลิกคว่ำเกิดคลื่นสูงเกือบ10 เมตรทางการสั่งปิดโรงเรียนทางตอนใต้ซึ่งซูเปอร์ไต้ฝุ่นลูกนี้จะเคลื่อนตัวไปยังตอนใต้ของจีนในวันนี้ค่ะ